อันน่ะโอ้ Happy birthday Happy birthday วันนี้เป็นวันเกิดฟันฟ้านะครับทุกคนครับนี่ฮะผมได้ทิ้งเขาไว้ที่ห้องแล้วก็ออกไปทำงานตลอดทั้งวันนะครับทำให้วันเกิดของเขาเนี่ยเป็นวันที่ไม่พิเศษนะครับเรื่องวายๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังชั่งใจระหว่างการเลือกที่จะไปนอนหรือจะพาฟันฟ้าไปเที่ยวทะเลครับฟันฟ้าลูกอย่าไปทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาได้ไหมลูกหนูเป็นเด็กมีปัญหาเหรอคะมาคุยดีๆจะไปเที่ยวทำยังไงก่อนครับโอเควันเกิดหนูเนาะวันนี้วันเกิดหนู2 ขวบนะลูกนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะมันเป็นวันเกิด1 ปีมีครั้งนะครับก็พาฟันๆไปเที่ยวทะเลพอไปถึงอาจจะได้แบบมีโอกาสถ่ายคลิปอะไรเพิ่มเติมก็เลยเอากล้องไปเผื่อด้านหลังนี้นะฮะไปเลยฟัน go to the beach ลูกฟันลุยพัทยาลูกไปสตาร์ทรถเดี๋ยวเจอกันที่พัทยานะคะตื่นเต้นเลยได้ไปเที่ยวตื่นเต้นเลยตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาแล้วนะครับฟันสายตาที่มองเพื่อนอย่างเดียวเลยใช่ไหมลูกไปเข้ากระเป๋าก่อนเข้ามาวันนี้เรามากัน9 คนนะฮะเห็นในแว่นผมไหมครับพี่เมย์ครับทักทายในแว่นนะเห็นไหมทักทายในแว่นตอนนี้อากาศร้อนมากครับทุกคนอากาศแบบร้อนระอุมากๆเลยนะฮะด้านโน้นน่ะเป็นทะเลนะครับเราต้องพึ่งไทยเอ็นค่ะครีมกันแดดที่เหมาะกับคนไทยนะคะนี่เลยค่ะไม่ว่าใส่ละลายแล้วถ้าเกิดใครจะซื้อทำยังไงไลน์แอดไทยเอ็นแบรนด์ค่ะแล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ IG อะไร IG ไทยเอ็นแบรนด์อย่างนี้ตกอะไรดอทออฟฟิเชียลค่ะใช่ไหมใช่ตอนนี้สมาชิกก็มากันเยอะแล้วนะเตรียมพร้อมฉลองวันเกิดฟ้านๆนะครับทำไมคุณใจร้ายฟันไม่รักรู้สึกยังไงวันนี้ฟันไม่รักรู้สึกยังไงไม่รักตั้งแต่เมื่อวานเล่าจะจัดวันเกิดให้ฟันอยู่ไหมวันนี้มีอะไรให้ฟันวันนี้ไม่มีแต่ความรักให้ฟันใช่วันนี้จะไม่ต้องกินอาหารหมาวันนี้จะได้กินอาหารคน1 วันนะฮะมาดูรังแกมันจังเลยน้องเสียจุยนะน้องเสียจุยพูดดีๆกับน้องมันยากนะหรือไงบ้านมันติดเป็นเรื่องปกตินะมันไม่ฟังเอามาไหมอันนี้ด้วยเอาหัวเข้ามาด้วยป้ากินข้าวกันเถอะข้าวมาแล้วเนี่ยข้าวมาแล้วเมนูแนะนำของร้านนี้เว้ยปูนิ่มผักผงกะหรี่ไม่ใช่ปูนิ่มทอดกระเทียมปกติผมจะเป็นคนกินปูไม่ได้เว้ยทำไมวะเขาอาจจะไม่ดองอาจจะผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมายเรากินได้ทั้งกล้ามเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูว้าวกินข้าวก่อนเถอะกินข้าวเป็นครับไม่ใช่อะไรหรอกมาเที่ยวทะเลอ่ะฟันไม่ได้ใส่เสื้อแบบว่าชิวๆแบบว่าลายต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนมาไม่ถึงนะครับด้วยความเป็นลูกปั๊บก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้แหละไฮโซนะลูกเนาะไฮโซนะลูกนอนไปเลยเที่ยวทะเลลูกแต่ยังไม่เห็นทะเลเลยค่ะบ้านออกมาลูกเร็วบ้านครับไม่ยอมออกอ่ะบ้านออกมาเร็วออกมาเร็วสบายมาเนาะอันน่ะออกมาแล้วบ้านออกมาแล้วค่ะโอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงทะเลแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหแฮปปี้เลยลูกนี่ฮะสุดยอดไปเลยฮะสุดยอดไปเลยฮะเดี๋ยวฟ้านจะได้ลงไปลุยแล้วนะครับเดี๋ยวขอถามความตื่นเต้นหน่อยฟ้านคะนี่เป็นครั้งแรกในการเดินทะเลของหนูหรือเปล่าคะ ครั้งนี้ครั้งที่2ค่ะ อ๋ออย่างนั้นต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยใช่ไหมคะทำหน้าให้มันตื่นเต้นหน่อยได้ไหมลูกลงทะเลอย่างนี้เนี่ยเหมาะกับการผิวดำมากๆเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะพวกเราใช้ไฮเอ็นซันสกินเรียบร้อยแล้วนะแสงแดดไม่มีผลกับเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ริมทะเลแล้วนะครับ ทะเล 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 ว้ายมานี่มาปูทะเลมานี่ปูเปียกแล้วเปียกแล้วป้าเราจะปล่อยให้เขาวิ่งเล่นนะครับ เพราะว่าเจอพ่อกับฝรั่งพ่อกับฝรั่งเฮ้ยเห่าเห่าเฮ้ยเห่าด้วยป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว้าวสวัสดีค่ะไปแล้วแฮปปี้เบิร์ดเดย์หาย หายไปแล้วค่ะไปลุกไปลุยลุยทะเลลุยทะเลเปล่าลุยทะเลเปล่าป้าสนุกไหมคะลูกอุ้ยสนุกไหมหาลูกปูนะลูกนี่ลูกปูอยู่เต็มเลยนะฮะมาเฮ้ยฟ้าลงน้ำเหรอฟ้าลงน้ำเหรออุ้ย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 กลัวไม่คิดว่าตื้นมาทุกคนข้ามไปฟันไว้ฟันลูกฟันมาไงอ่ะทีเนี้ยทำยังไงอ่ะเอ้ยเอาฟันไปจมเราให้มันว่ายไหมเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องปล่อยมันเฮ้ยมันว่ายได้เฮ้ยฟันว่ายน้ำได้เฮ้ยว่ายน้ำได้ทุกโอ้ยตายแล้วเก่งจังอุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยดูตัวมันสิซันดูตัวมันสิป้านบอกว่าแม่แกล้งหนูป้านบางทีป้านอาจจะเหมาะกับการอยู่ข้างถนนมากกว่าอยู่ในบ้านก็ได้นะลูกไหนสภาพหลังเล่นน้ำ นี่ไงแฮปปี้เบิร์ดเดย์ไหมล่ะลูกวันเกิดหนูเละเลยโอเคฮะเราก็เล่นทะเลกันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามุฟไปที่อื่นเลยดีกว่าชีวิตเจ้าหญิงนะคะในวันเกิดของฟ้านนะคะโปรแกรมต่อไปก็คือนอนกลางวันค่ะพอนอนกลางวันเสร็จแล้วก็ต้องไปดินเนอร์ต่อนะคะกินเนื้อย่างนะคะฟ้านวันเกิดตัวเองเนี่ยดูทุกอ่ะหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะทำการเช็ดตัวลูกสาวแล้วก็เป่านะครับแล้วก็ให้ลูกสาวนอนพักผ่อนนะฮะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวลูกสาวจะต้องออกไปปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้วันเกิดของฟ้านนะลูกสาวไงใช่ครับตอนนี้ลูกสาวก็เหนื่อยแล้วเราต้องให้ลูกสาวพักผ่อนถูกต้องแล้วนะครับไปแฮปปี้เหนื่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you 2 ขวบแล้วค่ะ Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday